우리 온라인으로 같이 함께 예배드리는 분들과 함께 오늘은 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ก่อนอื่นเลยนะคะให้เรายืนยันความเชื่อของเราด้วยกันก่อนนะคะทั้งสมาชิกที่อยู่ที่นี่และทางออนไลน์ที่บ้านนะคะที่เราจะยืนยันความเชื่อด้วยกันในพระธรรมมัทธิวบทที่16ข้อที่16ว่า 시몬 베드로가 대답하여 가로되 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอ 바랍니다. ให้ท่านอวยพรคนข้างๆของท่านด้วยกัน 하나님은 날마다 당신을 새롭게 พ 하십니다. ระเจ้าต้องการสร้างท่านใหม่ในทุกๆวันพระเจ้าทรงต้องการสร้างท่านใหม่ในทุกๆวันอาเมน 저와 여러분들을 새롭게 해주실 분은 이 땅에 하나님 한 분밖에 안 계시다는 사실을 믿으시기 ขอให้ 바랍니다. เราเชื่อในความจริงที่ว่ามีเพียงแค่พระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นในโลกใบนี้ที่จะสร้างให้เราเป็นคนใหม่ได้ในทุกๆวัน 저와 여러분들이 오늘 예수를 그리스도라고 고백하셨습니다. วันนี้นะคะพวกเราได้สารภาพแล้วว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ 네, 우리의 진짜 고백은 개인으로부터 시작된 것이 참 고백입니다. แต่จุดเริ่มต้นที่แท้จริงของคำสารภาพของเรานั้นเริ่มมาจากที่เราเป็นคนบาป 개인이 나를 선택해 주신 그분 그 그리스도를 우리가 고백을 한 겁니다. เราสารภาพถึงพระองค์ผู้นั้นค่ะคือพระคริสต์ที่ทรงเรียกคนบาปอย่างเรา 그 고백 속에서요. 이제 우리가 뭘 해야 되느냐? แล้วในคำสารภาพนี้เราจะต้องทำอะไร 고백으로 끝나는 것이 아니라 อย่าให้จบแค่คำสารภาพ 개인 우리를 선택해 주신 것처럼 เหมือนกับที่พระองค์ทรงเลือกคนบาปอย่างเรา 우리를 의인 삼아 주신 그분을 선택해야 됩니다. เราก็จะต้องเลือกพระองค์ค่ะผู้ที่ทำให้เราเป็นคนชอบธรรม 곧 세상과 그리스도를 놓고 우리가 그리스도를 선택하는 겁니다. หรือเอาง่ายๆก็คือระหว่างโลกกับพระคริสต์ให้เราเลือกอะไรให้เราเลือกพระคริสต์นั่นเอง 그러니까 고백에 대한 선택이요, 고백에 대한 결단이요, 고백에 대한 책임이 있어야 된다는 겁니다. งั้นเราจะต้องมีการเลือกในคำสารภาพของเรานะคะมีการตัดสินใจค่ะแล้วก็มีการรับผิดชอบในการเลือกนั้นของเราในการสารภาพของเรา 고백 속에 하나님께서요 그리스도를 통해서 우리에게 주신 축복이 너무 큰 겁니다. แล้วพระพรที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราในพระเยซูคริสต์นะคะผ่านทางคำสาปนี้มันยิ่งใหญ่มาก 이 반석위에 내 교회를 세우고 ๆพระองค์บอกว่าอะไรบอกว่าพระองค์จะสร้างคริสตจักรของพระองค์ไว้บนศิลาแห่งนี้ 여러분 우리 자신이 교회인데 우리의 이 시작이 그리스도로부터 시작하시겠다는 겁니다. พวกเราตัวของเราเนี่ยแหละคือคริสตจักรแล้วจุดเริ่มต้นที่พระองค์จะทรงเริ่มต้นกับเราก็คือพระคริสต์ทรงเริ่มต้นกับเรา 음부의 건세가 너희를 이기지 못할 것이요 อำนาจแห่งความตายจะมีชัยเหนือท่านทั้งหลายไม่ได้ 천국 열쇠를 우리에게 주신다는 거예요. พระองค์ทรงมอบกุญแจแห่งแผ่นดินสวรรค์นั้นให้กับเรา 언제 เมื่อไหร่ 우리가 예수를 그리스도로 고백할 때 ตอนที่เราสารภาพว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ 문제는 그 고백이 항상 유효 그러니까 효과를 발휘해야 돼요. แต่ปัญหาก็คือว่าในคำสารภาพนั้นของเราจะต้องทำให้เกิดผลหรือมีผลอยู่ตลอด 그 고백은 다시 말씀드리지만 선택이에요. หรือถ้าพูดใหม่อีกทีนึงการสารภาพของเราก็คือการเลือกของเรา 많은 사람들 가운데 죄인인 우리를 선택해 주셨어요. ท่ามกลางผู้คนที่เป็นคนบาปมากมายพระองค์ทรงเลือกเราที่เป็นคนบาป 그럼 우리도 이제는 세상이 아닌 그리스도를 선택해야 돼요. ต่อจากนี้เราจะต้องไม่เลือกโลกอีกต่อไปแต่เราจะต้องเลือกพระคริสต์ 그때 하나님은 우리에게 복을 주시겠다는 แล้ว 거예요. ในตอนนั้นแหละพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทรงประทานพระพรให้กับเรา 근데 우리의 선택이 그리스도가 아닌 세상이 될 때는 그 복이 우리와 관계가 없는 겁니다. แต่ถ้าการเลือกของเราเป็นโลกแล้วไม่ใช่พระคริสต์ในตอนนั้นพระพรก็เช่นเดียวกันจะไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราเลย 그래서 우리는 날마다 새로운 시작을 해야 되는 거예요. งั้นในทุกๆวันของเราจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่ 그래서 오늘 말씀을 통해서 다시 한번 여러분들이 새로운 시작이 되시길 การ 바랍니다. ผ่านทางพระเจ้าในวันนี้ก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ของทุกคน 여호와께서 아브라함에게 이르시되라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 จะแบ่ง 하겠습니다. ปันหัวข้อในคำเทศนาวันนี้คือพระยาเวห์ตรัสแก่อับรามว่า 지난 주간에 잘 아시겠지만 우리 한국에서는 우리 교단이 새로운 시작을 했습니다. เหมือนที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาคริสตจักรของเรานะคะได้เข้าร่วมกับองค์กรที่มีการเริ่มต้นใหม่นะคะในองค์กร 여러분 새로운 시작은 없던 걸 가지고 새롭게 하는 것이 아니에요. ก็การที่เริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายถึงว่าเอาสิ่งที่ไม่มีมาเริ่มต้นใหม่ 없던 걸 가지고 새롭게 하실 수 있는 분은 오직 하나님 한 분밖에 안 계세요. เพราะว่าผู้เดียวเท่านั้นที่จะเอาสิ่งที่ไม่มีอะไรที่ไม่มีอะไรแล้วมาเริ่มต้นใหม่ได้มีเพียงแค่พระเจ้าผู้เดียวเท่านั้น 우리의 새로운 시작은 แต่จุดเริ่มต้นของเราหรือการเริ่มต้นใหม่ของเรา 과거에서 새롭게 하는 겁니다. คือการเริ่มต้นใหม่มาจากอดีต 그래서 첫 번째로 우리는요 복음의 삶이 돼야 돼요. อย่างแรกเลยคือเราต้องมีชีวิตแห่งข่าวประเสริฐ
복음은 하나밖에 없습니다. ข่าวประเสริฐมีเพียงแค่หนึ่งเดียว 이 땅에 예수님이 그리스도로 오신 사실만이 มี 복음입니다. เพียงแค่ความจริงที่ว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกใบนี้เท่านั้นที่เป็นข่าวประเสริฐ 문제는 이 복음이 말이 아닌 삶이 돼야 된다는 แต่ปัญ 겁니다. หาก็คือเราต้องไม่ให้ข่าวประเสริฐเป็นเพียงแค่คำพูดแต่ต้องเป็นการดำเนินชีวิตของเรา 저와 여러분은 오늘도 예수를 그리스도라고 고백을 했고 그 사실을 복음으로 받아들였습니다. นั้นในวันนี้เองเราได้สาภาพความจริงที่ว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์แล้วเราก็รับความจริงนี้มาเป็นข่าวประเสริฐของเราเรียบร้อยแล้ว 우리가 말로 고백하고 말로 시인을 했다면은 우리는 이제 그 삶 속으로 들어가야 된다는 겁니다. ถ้าเราสาภาพออกมาด้วยปากของเราแล้วต่อจากนี้เราต้องให้ความจริงนี้เข้ามาเป็นการใช้ชีวิตของเรา 메시지를 전하는 저나 여러분 듣는 우리는 전부 메시지 속에서는 그 복음이 맞습니다. งั้นเราไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้เป็นผู้ถ่ายทอดหรือเราที่เป็นผู้ที่รับเมสเสจเราเองก็เหมือนกันเราจะต้องเข้าไปอยู่ในเมสเสจที่เป็นข่าวประเสริฐ 이 메시지를 전하고 들을 때만 복음이 아니라 ต้องไม่ใช่แค่เป็นข่าวประเสริฐตอนที่ถ่ายทอดเมสเสจหรือฟังเมสเสจเท่านั้น 우리의 일상이 복음의 삶이 되어야 되는 겁니다. แต่ต้องให้ชีวิตของท่านชีวิตประจำวันของท่านนั้นเป็นชีวิตของข่าวประเสริฐ 그게 복음이 아닌 복음의 삶입니다. เราถึงเรียกว่าไม่ใช่แค่ข่าวประเสริฐแต่ข่าวประเสริฐเป็นชีวิตนั่นเอง 그럼 복음의 삶은 색다른 삶이냐? แล้วในชีวิตแห่งข่าวประเสริฐนี้จบแค่นี้หรือเปล่า 그 삶은 더욱 복음을 깊이 이해하고 깊이 발견하고 깊이 누리는 겁니다. แต่เป็นชีวิตที่เข้าไปอยู่ในข่าวประเสริฐที่จะชื่นชมยินดีและเข้าใจและอยู่ในข่าวประเสริฐมากและลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น 두 번째 삶은요, 예배의 삶입니다. ต่อมาชีวิตอย่างที่สองคือชีวิตแห่งการนมัสการ 저와 여러분들은 복음이 있기 때문에 오늘 하나님 앞에 예배 자리에 나왔습니다. เพราะว่าทุกท่านมีข่าวประเสริฐในวันนี้พวกท่านถึงเข้ามาในที่นี่และมานมัสการพระเจ้า 그러나 많은 사람들, แต่ผู้คนมากมาย 특별히 태국 땅에는 많은 사람들이 이 예배를 안 드리고 โด 있습니다. ยเฉพาะคนไทยผู้คนมากมายในประเทศไทยมีหลายคนที่ไม่ได้นมัสการแบบนี้ 그럼 예배를 드리는 우리와 예배를 드리지 않는 사람은 반드시 차이가 있어야 됩니다. งั้นเราที่ถวายนมัสการกับผู้ที่ไม่ได้ถวายนมัสการต้องมีสิ่งที่แตกต่างกัน 그러기 위해서 우리가 어떻게 해야 되느냐? ฉะนั้นเราต้องทำยังไง 여러분들이 드리는 이 예배가 เราจะต้อง 기억에 남는 예배가 돼야 ให้ 됩니다. การนมัสการที่เรากำลังถวายแด่พระเจ้านี้เป็นการนมัสการที่หลงเหลืออยู่ในความทรงจำของเรา 우리가 현장에서 예배를 드린다고 하지만 우리가 현장에서 따로 예배 드릴 수 있는 시간도 없고 장소도 없습니다. เราอาจจะบอกว่าในที่ทุ่งนาของเราก็ถวายนมัสการแต่จริงๆแล้วในที่ทุ่งนาของเราไม่มีทั้งเวลาหรือสถานที่ให้เราสามารถถวายนมัสการแยกได้ 그래서 주일날 드리는 이 예배가 여러분들의 삶 속에서 기억이 돼야 됩니다. งั้นในการนมัสการที่เราถวายในวันอาทิตย์นี้จะต้องอยู่ในความทรงจำในชีวิตของเรา 한번 왔다 가는 그런 예배가 아니라 이 예배를 기억에 남는 예배로 여러분들이 남기셔야 돼요. อย่าให้เป็นการนมัสการที่เรามาครั้งเดียวแล้วถวายเสร็จแล้วก็กลับบ้านแต่ให้เป็นการนมัสการที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในความทรงจำของเราจริง 그래서 여러분들이 현장에서 이 사실을 기억하는 겁니다. ๆแล้วเราถึงจะจดจำความจริงนี้ได้เมื่อเราอยู่ในทุ่งนา 그때 우리는요 그 현장에서 그 기억이 바로 예배가 되는 겁니다. แล้วในตอนนั้นแหละเมื่อเราอยู่ในทุ่งนาความทรงจำของเราตรงนี้จะไปกลายเป็นความทรงจำแห่งการนมัสการ 그러면 그 특징이 뭘로 나타나느냐? แล้วสิ่งที่เป็นลักษณะพิเศษที่จะปรากฏออกมาคืออะไร 누구나 전부 갖고 있는 이 상처가요 치유가 됩니다. ในชีวิตค่ะบาดแผลทุกคนที่ทุกคนมีจะได้รับการเยียวยา 예수님이 이 땅에 오셔서 하신 것이 세 가지예요. พระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาในโลกใบนี้เพื่อกระทำพระราชกิจอยู่3อย่าง 말씀을 가르치셨어요. อย่างแรกพระองค์ทรงสอนค่ะสั่งสอนพระวจนะคำของพระองค์ 복음을 선포하셨어요. แล้วพระองค์ก็เป่าประกาศข่าวประเสริฐ 그리고 우리가 갖고 있는 상처를 치유해 แล้วพระอง 주셨어요. ค์ก็ให้การเยียวยากับบาดแผลที่พวกเรามี 저와 여러분들이 복음의 삶이 된다? ถ้าเกิดว่าเราทุกคนมีชีวิตเป็นข่าวประเสริฐ 하나님이 주신 것이 복음이거든요. สิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราคือข่าวประเสริฐ 그 복음의 삶이 된다는 건 곧 예배의 삶으로 이어지는 겁니다. การที่เราบอกว่าเรามีชีวิตเป็นข่าวประเสริฐแปลว่าชีวิตของเรานั้นเข้าไปสู่การนมัสการ 하나님은 우리를 예배받기 위해서 창조하셨거든요. พระเจ้าทรงสร้างเราค่ะเพื่อที่จะรับการนมัสการจากเรา 그래서 복음의 삶, 예배의 삶이 됐을 때 แล้วเมื่อเรามีชีวิตที่เป็นชีวิตแห่งข่าวประเสริฐมีชีวิตที่เป็นชีวิตแห่งการนมัสการแล้ว 우리에게 증거로 열매로 나타나는 것이 뭐냐면 우리의 미래의 삶입니다. หลักฐานและผลที่เกิดขึ้นกับเราคืออะไรคือชีวิตแห่งอนาคตของเรา 대부분의 많은 사람들은요 ผู้คนส่วนมาก 말은 안 하고 표현을 안 할 뿐이지 미래에 대해서 불안해하고 두려워하고 เรา 있습니다. อาจจะไม่ได้พูดหรือแสดงออกมา แต่ทุกคนค่ะล้วนกังวลและหวาดกลัวอนาคตอยู่ 불안하고 두려운 것이 당연한 거죠. การที่เขากังวลและหวาดกลัวมันเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว 복음을 모르고 예배가 없는데 เพราะเขาไม่รู้ทั้งข่าวประเสริฐและไม่มีทั้งการนมัสการ 그 삶이 불안하지 않고 두렵지 않은 그것이 더 이상한 거죠. แต่ที่ชีวิตถ้าไม่มีทั้งข่าวประเสริฐไม่มีการนมัสการและไม่มีการกังวลไม่มีการหวาดกลัวนั่นเป็นสิ่งที่น่าแปลกยิ่งกว่า 그래서
그래서 불신자들은 당연히 불안하고 당연히 งั้น 두렵습니다. ผู้ไม่เชื่อตอนนี้เขากังวลแน่นอนหวาดกลัวแน่นอน 그래서 우리의 미래는 어디에 달려 있느냐? งั้นอนาคตของพวกเรานั้นขึ้นอยู่กับอะไร 어느 정도 우리가 복음의 삶, 예배의 삶을 누리느냐에 달려 있는 겁니다. ขึ้นอยู่กับขนาดของการที่เราชื่นชมยินดีในชีวิตของข่าวประเสริฐและชีวิตของการนมัสการ 그래서 미래의 삶은요, ชีวิตแห่งอนาคต 저와 여러분들이 현장에서 발견되는 거예요. เป็นชีวิตที่เราค้นพบได้ในทุ่งนา 저와 여러분들이 정말 복음이 맞고 예배가 맞대면 ถ้าข่าวประเสริฐของเราถูกต้อง ถ้าการนมัสการของเราถูกต้อง 우리가 이 땅에 살아야 되는 이유는 전도와 선교입니다. เหตุผลที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็คือการประกาศและการทำภารกิจ 그래서 우리는 전부 이 땅에서의 삶이요, 가는 선교사요, 보내는 선교사예요. ชีวิตในโลกนี้ของเราค่ะเป็นมิชชันนารีที่ส่งออกไปหรือเป็นมิชชันนารีที่ออกไปเอง 이 땅에 복음보다 더 귀한 건 없어요. ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่สำคัญมากยิ่งกว่าข่าวประเสริฐ 하나님이 가장 원하시는 것이 예배예요. สิ่งที่พระเจ้าต้องการมากที่สุดก็คือการนมัสการ 그게 맞대면 แล้วถ้าสิ่งนี้มันถูกต้องจริง 사업을 하는 이유가 뭐고 직장을 다니는 이유가 뭐고 공부를 하는 이유가 뭡니까? เหตุผลที่เราทำธุรกิจเหตุผลที่เราไปทำงานเหตุผลที่เราเรียนคืออะไร 하나님이 원하시는 자리에 있는 사람들이 할 수 있는 것이 뭐가 있겠어요? สิ่งที่คนที่อยู่ในที่ที่พระเจ้าต้องการแล้วเนี่ยสามารถทำได้คืออะไร 세상 사람들은 그것이 없으니까 성공하려고 하고 행복하려고 하는 거 아닙니까? สิ่งที่ผู้คนในโลกพยายามก็คือพยายามที่จะประสบความสำเร็จพยายามที่จะมีความสุขโดยปราศจากสิ่งเหล่านี้ 우리는 복음과 예배 속에 미래가 있고 행복이 있고 소망이 있는데요. แต่สำหรับเราอยู่ในข่าวประเสริฐอยู่ในการนมัสการแล้วเรามีทั้งความหวังมีทั้งความสุขมีความปิติยินดี 그래서 남은 게 있다면 내가 가는 선교사냐 보내는 선교사냐. งั้นเรามีทุกอย่างแล้วสิ่งที่เหลืออยู่ของเราคืออะไรคือเราจะเป็นมิชชันนารีที่ถูกส่งผู้อื่นออกไปหรือเป็นมิชชันนารีที่ถูกส่งออกหรือออกไป 내가 가는 선교사의 상황이 되면 가는 선교사가 되는 거고요. ถ้าเราอยู่ในสภาพการที่เป็นมิชชันนารีที่ออกไปได้ก็ให้เราไป 그렇지 못하면 보내는 선교사가 되는 겁니다. แต่ถ้าเราอยู่ในสภาพการที่ไปเองไม่ได้เราก็ต้องส่งผู้อื่นไปเป็นมิชชันนารี 겉으로 보기에는 다르지만 ข้างนอกอาจจะดูแตกต่างกัน 내용은 같아요. แต่เนื้อหาคือเหมือนกัน 하나님은 같다라고 인정해 주시는 거예요. พระเจ้ายอมรับค่ะว่าเหมือนกัน 또 우리 교회에서는요. แล้วในคริสตจักรของเราล่ะ 우리 교회에서는 ในคริสตจักรของเรา 목회자와 중직자입니다. คือการเป็นผู้นำคารวาสและเป็นผู้อภิบาล 여러분 아직 어린데요. ตอนนี้เราบอกว่าเรายังเด็กอยู่เลย 아직 산업도 안 하고 공부 신학도 안 하는데요. ยังไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลยยังไม่ได้เรียนสารศาสตร์เลย 분명한 것은 하나님이 여러분들을 목회자 내지는 중직자로 여러분들을 부르셨다는 겁니다. แต่สิ่งที่แน่นอนที่พระเจ้าทรงให้กับท่านก็คือพระเจ้าจะให้ท่านเป็นผู้นำคารวะหรือไม่ก็ผู้อภิบาลแน่นอน 최종적으로 하나님이 여러분들을 사용하셔요. แน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุดเป้าหมายสุดท้ายพระเจ้าจะใช้ทุกท่าน 거기에 제가 조금 증인입니다. ซึ่งอาจารย์เองก็เป็นพยานในเรื่องนี้ได้นิดหนึ่ง 하나님이 목회자로 쓰실지 중직자로 쓰실지 그것은 하나님이 결정하시는 거예요. พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ตัดสินหรือเลือกให้เองว่าคนคนนี้พระเจ้าจะใช้ให้เป็นผู้อภิบาลเป็นศิริบาลหรือให้เป็นผู้นำคารวะหรือผู้ปกครอง 그러나 하나님의 결정이 있기까지 แต่จนถึงที่พระเจ้าจะทำการตัดสินใจให้ 내 상황으로 내 느낌으로 우리는 중직자의 길을 목회자의 길을 가는 겁니다. ในสภาพการที่เราอยู่ในศูนย์กลางใจของเราเราก็ต้องมีว่าเราค่อนไปทางไหนไปทางการที่เราจะเป็นผู้นำคารวะหรือจะไปทางผู้อภิบาล 아직 어리지만 중직자의 길이라면 지금부터 중직자의 준비를 하는 거예요. ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะยังเด็กถ้าเห็นแล้วว่าตัวเองจะไปทางการเป็นผู้นำคารวะหรือเป็นผู้ปกครองก็ให้เรามีใจศูนย์กลางใจที่เป็นผู้ปกครองไปเลย 아직 어리지만 목회자의 길이라면 목회자로 준비하는 거예요. หรือถ้าตอนนี้เราอาจจะยังเด็กแต่เรามีใจแล้วว่าเราจะไปเป็นผู้อภิบาลในตอนนี้ก็ให้เราเตรียมเลยที่จะเป็นผู้อภิบาล 그 증거가 뭐냐? หลักฐานคืออะไร 하나님이 아담과 하와를 아기 때 부르지 않았거든요. หลักฐานนั้นก็คือตอนที่พระเจ้าเรียกอาดัมกับเอวาพระเจ้าไม่ได้เรียกเขาตอนเด็กค่ะ 아기로 만든 것이 아니라 이미 성년으로 만든 거예요. พระเจ้าไม่ได้สร้างเขาตอนที่เขาเป็นเด็กแต่พระเจ้าสร้างมาเขาเป็นอนุชนแล้วเป็นหนุ่มสาวแล้ว 마찬가지로 지금 어린 우리 다음 세대들은요 곧 어른이 될 겁니다. เช่นเดียวกันค่ะรุ่นหลังของพวกเราคนที่บอกว่ายังอายุน้อยอยู่ยังเป็นเด็กเป็นอนุชนอยู่ในวันหนึ่งจะต้องโตไปเป็นผู้ใหญ่ 지금부터 그 미래를 준비하는 งั้นตั้ง 거예요. แต่วันนี้ขอให้เตรียมอนาคต 그래서 둘인 것 같지만 하나인 อาจ 겁니다. จะดูเหมือนเป็นสองนะคะแต่แท้จริงแล้วเป็นหนึ่ง 보내는 선교사, 가는 선교사가 둘인 것 같지만 하나요. 중직자와 장로가 둘인 것 같지만 하나예요. งั้นดูเหมือนมิชชันนารีที่ถูกส่งออกมิชชันนารีที่ส่งผู้อื่นออกไปดูเหมือนเป็นสองแต่เป็นหนึ่งดูเหมือนเป็นผู้นำคารวะและเป็นผู้อภิบาลแต่จริงๆแล้วเป็นหนึ่ง 그때가 새로운 시작이 되는 แล้ 겁니다. วณเวลานั้นแหละคือการเริ่มต้นใหม่ 이 상태로 우리는 새로운 시작을 하는 겁니다. เราจะเริ่มต้นใหม่โดยสภาพแบบนี้
오늘 말씀을 통해서 우리가 다시 한번 그 사실을 확인하면요. ฉะนั้นถ้าให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะผ่านทางพระวจนะของเราในวันนี้ 우리가 새로운 시작을 하려고 했는데 마침 오늘 본문도 창세기 12장 1절부터 아브라함의 새로운 시작입니다. เราตั้งใจแล้วว่าเราจะเริ่มต้นใหม่แล้วพระวจนะหลักในวันนี้ก็ตรงเลยกับเรื่องของอับรามในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตเขาในปฐมกาลบทที่ 12 중요한 것은 그 시작을 하시는 분이 여호와 우리 하나님이라는 แต่ 거예요. สิ่งที่สำคัญคือผู้ที่เริ่มต้นใหม่นี้ให้กับเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเรา 전에 말씀드렸죠. 하나님은 일반적으로 하나님이라고 할 때는 전능하신 면을 강조할 때 그냥 하나님이라고 하시는 거예요. เวลาที่เราเน้นย้ำความมหิทธิฤทธิ์หรือพูดถึงพระเจ้าในรูปแบบทั่วไปเราจะเรียกว่าเป็นพระเจ้า 근데 언약을 강조할 때는 여호와 하나님인 겁니다. แต่เมื่อเราเน้นย้ำถึงพันธสัญญาเราจะเรียกพระเจ้าว่าเป็นพระยาเวห์ 오늘 하나님이 아브람과의 시작이 여호와 하나님으로부터 시작하는 거예요. งั้นจุดเริ่มต้นในวันนี้ที่พระเจ้าเริ่มต้นกับอับรามก็คือเริ่มต้นจากพระเจ้าพระยาเวห์ 곧 하나님과 아브라함과의 언약의 시작입니다. ซึ่งหมายถึงอะไรหมายถึงจุดเริ่มต้นของพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับอับรามนั่นเอง 1절에 보니까 말씀하셨죠. ถ้าเราดูในข้อที่1นะคะพระเจ้าตรัส 너는 본토 친척 아비 집을 떠나 내가 내게 지시한 땅으로 가라. พระเจ้าบอกว่าเจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้าจากญาติพี่น้องของเจ้าจากบ้านของบิดาเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้า 하나님의 말씀이 우리의 시작이 되어야 됩니다. พระวจนะคำของพระเจ้าต้องเป็นจุดเริ่มต้นของเรา 그것이 올바른 시작이요. 그것이 새로운 시작인 ถึง 겁니다. จะเป็นการเริ่มต้นที่ถูกต้องถึงจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ 이 말씀에 우리가요. 이유를 묻지 않고 조건을 따지지 않고 계산하지 않고 가는 거예요. เราจะต้องไปนะคะโดยยึดพระวจนะนี้โดยที่ไม่คำนวณไม่คิดค่ะแล้วก็ไม่ถามถึงเหตุผล 우리가 계산하고 ถ้าเราคำนวณ 우리가 조건을 따지면 ถามหาเงื่อนไข 그건 믿음이 아니죠. สิ่งนั้นก็ไม่เรียกว่าเป็นความเชื่อ 하나님과 거래하는 거죠. 거래. มันก็คงเป็นสิ่งที่แบบว่าขวางระหว่างเรากับพระเจ้าเป็นขวางกั้น 하나님은 우리와 거래하시는 분이 아니라 하나님은 우리의 창조주가 되신 거예요. พระเจ้าต้องเป็นพระผู้สร้างให้กับเราเป็นผู้สร้างของเรา 우리는 그 창조주의 피조물인 และ 순종하는 자가 되어야 됩니다. ต้องเป็นผู้ที่เป็นสิ่งทรงสร้างของพระเจ้า และเป็นผู้ที่เชื่อฟังพระผู้สร้างของเรา 그 순종 하나님의 말씀에 순종할 때 나오는 것이 뭐냐? 그게 12장 2절이에요. เมื่อเราเชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรก็คือปฐมกาลบทที่12ข้อที่ 너로 인하여 큰 민족을 이루고 2เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ 너에게 복을 주고 너의 이름을 창대케 하고 เราจะอวยพรเจ้าจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต 너를 복의 근원으로 삼겠다. และเจ้าจะเป็นพร 그 말씀에 대한 성취입니다. เป็นความสำเร็จในพระวจนะ 여러분 그 말씀이 성취됐어요. ทุกท่านพระวจนะนี้สำเร็จแล้ว 그 성취된 그 사실을 증명하는 것이 뭐냐? แล้วการเป็นพยานถึงพระวจนะที่สำเร็จคืออะไร 그게요 3절의 말씀이에요. คือพระวจนะในข้อที่ 너를 저주하는 자 저주하겠고 3เราจะอวยพรเราจะสาปแช่งคนที่แช่งเจ้า 너를 축복하는 자 축복하겠고 เราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้า 너를 인하여 모든 민족이 복을 받게 된다는 บร 거예요. รดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรเพราะเจ้า 아브라함과의 언약의 약속입니다. นี่เป็นคำสัญญาที่พระเจ้าทรงทำกับอับราฮัม 그 얘기는 저와 여러분들과의 언약의 약속이요 หมาย 시작이에요. ความว่านี่คือคำสัญญาที่พระเจ้าทำกับพวกเราเป็นจุดเริ่มต้น 그래서 저는 이 1장 12장 1절 2절 3절을요 창세기 1장 1절 2절 3절로 보여지게 됐어요. อาจารย์นะคะได้เห็นพระวจนะในปฐมกาลบทที่12ข้อที่1ข้อที่2และข้อที่ 창조의 시작이 3เห็นว่าจุดเริ่มต้นของการทรงสร้าง 창세기 1장 1절 2절 3절 안에 다 있지요. มีอยู่ในหมดแล้วในปฐมกาลบทที่1ข้อที่1ถึง 아브라함의 새로운 시작이 3แม้แต่จุดเริ่มต้นของอับราฮัม 창세기 12장 1절에서부터 3절까지 다 있는 겁니다. ก็อยู่ในปฐมกาลบทที่12ข้อที่1ถึง3เหมือนกันอยู่ในนั้นหมดแล้ว 성삼위일체 하나님은 늘 항상 같이 계시지만 พระเจ้าตรีกนุภาพทรงอยู่ร่วมกันเสมอ 아브라함에게 성부 하나님이 말씀하셨어요. ตอนที่พระเจ้าตรัสกับอับรามนั้นพระเจ้าตรัสในพระเจ้าพ่อบิดาตรัสกับอับราม 가라. บอกว่าจงไป 그리고 성자 하나님이요 แล้วหลังจากนั้นพระเจ้าพระบุตร 그 말씀을 성취하셨어요. ได้ทำให้พระชนะตรงนั้นเนี่ยสำเร็จ 너로 민족을 이루고 너가 복이 되고 너의 이름을 창대하게 하리라. บอกว่าเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่เราจะอวยพรเจ้าและจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต 여러분 아브라함의 이름이 창대해질 수 있는 이유가 어디에서 나옵니까? เหตุผลที่ทำให้ชื่อของอับราฮัมเนี่ยมีชื่อเสียงใหญ่โตได้นั้นอยู่ที่ไหน
그리스도의 이름으로 말미암는 거예요. โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ 아무리 이름이 높아진들 ถึงแม้ว่าจะมีชื่อเสียงใหญ่โตมาก 그 이름이 그리스도와 관계없는 이름이라면 แต่ชื่อนั้นถ้าไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับชื่อหรือนามของพระเยซูคริสต์เลย 저는 오히려 그리스도 없는 높여진 이름은 그 자체가 저주가 될 수 있습니다. ยิ่งชื่อเสียงใหญ่โตมากเท่าไหร่โดยไม่มีความเกี่ยวข้องกับพระนามของพระเยซูคริสต์ชื่อเสียงนั้นอาจเป็นคำสาปแช่งก็เป็นได้ 아브라함을 통해서 큰 민족을 이루고 복이 되고 복의 근원이 되고 그다음에 이름이 창대해야 된다. 그 모든 것이 그리스도로 비롯된 거요. 그리스도로 말미암은 거예요. ทุกอย่างที่อับราฮัมเป็นได้ผ่านทางอับราฮัมที่พระเจ้าทำให้เป็นชื่อเสียงใหญ่โตอวยพรเขามีชื่อเสียงเป็นชนชาติใหญ่ได้รับพรทั้งหมดก็เพราะอะไรเพราะผ่านทางพระนามของพระเยซูคริสต์ 그런 그가 받은 축복이 뭐냐? 너를 저주하는 자 저주하겠고 และพระพรที่เขาได้รับคืออะไรก็คือที่บอกว่าเราจะสาปแช่งคนที่แช่งเจ้าและอวยพรคนที่อวยพรเจ้า 우리 한국 성경이나 태국 성경에는 그냥 저주 똑같은 단어로 돼 있지만요. คือไม่ว่าจะเป็นในพระคัมภีร์เกาหลีหรือพระคัมภีร์ไทยนะคะจะใช้คำว่าสาปแช่งเหมือนกัน 여러분들을 이유 없이 저주하면 แต่ถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยมาสาปแช่งเรามาแช่งเราโดยที่ปราศจากเหตุผล 그 저주하는 사람을 하나님은 법적인 근거를 가지고 법적으로 저주하게 되는 거예요. คนที่สาปแช่งเราแบบนั้นพระเจ้าก็จะสาปแช่งเขาโดยใช้กฎหมายค่ะหลักฐานทางกฎหมายในการสาปแช่งเขา 그리스도를 통해서 하시는 일을 누가 보증하느냐? 성령이 보증하시겠다는 งานที่พ 거예요. ระเยซูคริสต์ทำใครเป็นผู้ที่รับรองพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่รับรอง 그래서 결국은 모든 족속이 너로 말미암아 복을 받는 그 일의 증거가 되시겠다는 겁니다. แล้วพระองค์ก็ได้เป็นพยานหลักฐานให้เห็นถึงว่าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกเนี่ยได้รับพรเพราะเขาจริง 그래서 12장 1절에 하나님이 말씀하셨다면 ๆแล้วถ้าเกิดว่าในปฐมกาลนะคะบทที่12นี้พระเจ้าได้ตรัสแล้ว 12장 2절에 그리스도를 통해서 순종이에요. ข้อที่1พระเจ้าตรัสข้อที่2คือเชื่อฟัง 3절은 열매입니다. ข้อที่3คือผลนั้นผลที่เกิดขึ้น 우리가요. 그래서 말씀을 따라가야 되고 เพราะแบบนี้เราถึงจะต้องตามพระวจนะ 그 말씀에 순종해야 되고 เราถึงต้องเชื่อฟังในพระวจนะ 그 순종에 대한 열매를 체험해야 되는 เราถึ 거예요. งต้องมีประสบการณ์กับผลที่เกิดจากพระวจนะ 그래서 아브라함의 본격적인 새로운 시작이 되는 겁니다. นั่นนี่คือการเริ่มต้นค่ะจุดเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริงของอับรามหรืออับราฮัม 4절 5절에 보니까 아브라함이 하나님의 말씀을 따라갔어요. ถ้าเราดูในข้อที่4ข้อที่5นะคะเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเขาได้ติดตามพระวจนะคำของพระยาเวห์ไป 근데 어떻게 따라갔느냐? แล้วเขาติดตามยังไง 성경은 얘기합니다. 갈 바를 알지 못하고 따라갔다 그랬어요. ในพระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้นะคะว่าไปยังดินแดนที่พระเจ้าสันแดงให้รู้หรือถ้าแปลตรงตัวก็คือเขาไปโดยที่เขาไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนแต่เขาเดินตามไป 그 말씀에 순종해서 따라간 결과는 어떻게 됐느냐? ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเชื่อฟังและติดตามพระวจนะไปนั้นเป็นยังไง 로마서 4장 11절에 보니까 ถ้าเราดูในพระธรรมโรมบทที่4ข้อที่11 아브라함을 믿음의 조상으로 표현을 해요. อับราฮัมนะคะถูกเรียกว่าเป็นบิดานะคะบิดาแห่งความเชื่อ 야고보서 2장 23절에는 뭐라고 표현을 하느냐? แล้วในยากอบบทที่2ข้อที่23ได้บอกว่าอะไร 피조물인 아브라함을 하나님의 벗으로 인정을 พ 합니다. ระเจ้ายอมรับอับราฮัมที่เป็นสิ่งทรงสร้างนี้ว่าเป็นสหายของพระเจ้า 처음부터 아브라함은 창세기 17장 5절에 보니까 열방의 아비로 시작했어요. งั้นตั้งแต่แรกเลยนะคะอับราฮัมเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปฐมกาลบทที่12ข้อที่5ว่าเขาถูกเรียกให้เป็นบิดาของประชาชาติตั้งแต่แรก 그 증거와 열매는요 성경에만 나타나는 것이 아니라 지금 실제적으로 우리의 현실 세계 가운데서도 나타나고 ป 있어요. ฐมกาล17ข้อที่5นะคะแล้วในเรื่องนี้เองก็เหมือนกันไม่ได้เกิดขึ้นแค่อับราฮัมแต่สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นกับพวกเราจริง 세상에 많은 종교가 있습니다. ๆในตอนนี้นะคะถ้าเราเห็นในโลกใบนี้ก็จะมีหลายศาสนา 근데 그 중에 가장 크다는 แต่ที่ถูกตั้งว่าเป็นศาสนาใหญ่ๆเลย 유대교와 이슬람교와 기독교 이 세 개 종교의 조상이 바로 ก็ 아브라함이에요. คือศาสนายิวอิสลามนะคะแล้วก็คริสต์นะคะแล้วบรรพบุรุษของทั้ง3ศาสนาใหญ่นี้ก็คืออับราฮัม 육신의 몸을 갖고 이 땅에 온 사람들 중에 그 세 종교로부터 모두 인정을 받고 큰 힘이 되는 사람은 아브라함밖에 คน 없습니다. ที่มีกำลังที่มหาศาลนะคะคนที่ถูกยอมรับจาก3ศาสนาใหญ่ๆที่เป็นแค่มนุษย์ที่บังเกิดมานะคะมีเพียงแค่อับราฮัมคนเดียวเท่านั้นที่ถูกยอมรับแบบนี้ 그 아브라함이 말씀을 따라 그 시작을 어디에서 했느냐? 가나안에서 했어요. แล้วจุดเริ่มต้นค่ะที่เขาเริ่มต้นที่ติดตามพระวจนะคำของพระเจ้านั้นเริ่มต้นมาจากที่ไหน 그것이 오늘 본문의 6절에 나와 있는 겁니다. ซึ่งก็คือพระวจนะในข้อที่6นะคะ 아브라함이 가나안 땅 세겜 땅에 거주했어요. แล้วหลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปนะคะในดินแดนที่มีชื่อว่าเชเคม 그 세겜 땅은요 ในแผ่นดินเชเคม 어디에 위치하고 있느냐? มีตำแหน่งนะคะที่ตั้งอยู่ที่ไหน 한쪽은
축복의 산이라는 그리심산이에요. ฝั่งหนึ่งค่ะเป็นภูเขาเกดิชิมเป็นภูเขาแห่งพระพร 한쪽은 저주의 산이라는 에발산이에요. แต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นภูเขาเอบาซึ่งเป็นภูเขาแห่งคำสาปแช่ง 그 사이에 세겜 땅이 있는데 여기에 거주한 거예요. แผ่นดินเชเคมค่ะเป็นแผ่นดินที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสองภูเขานี้และเขาก็มาตั้งถิ่นฐานที่นี่ 이 세겜 땅은 야곱의 딸 디나가 강간당한 장소이고요. แล้วแผ่นดินเชเคมนี้ถือเป็นสถานที่ที่ดีนาลูกของยาโคบถูกข่มขืนที่นั่น 요한복음에 나오는 그 사마리아 수가성, 그 수가성이 바로 이 세겜 땅 세겜성입니다. และเรื่องราวของหญิงสมาเรียที่เมืองซิคาเองก็คือหญิงที่เป็นชาวเมืองนี้เหมือนกันก็คือชาวเมืองเชเคม 아브라함의 시작은요. ซึ่งจุดเริ่มต้นของอับราฮัม 한쪽은 축복이고 한쪽은 저주예요. หมายถึงฝั่งหนึ่งเป็นพระพรอีกฝั่งหนึ่งเป็นคำสาปแช่ง 그 얘기는 무엇을 의미합니까? ซึ่งเรื่องนี้มันเล็งถึงอะไร 저와 여러분들이 사는 이 땅과 똑같은 거예요. เหมือนกับโลกของเราที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้เลย 곧 믿으면 축복이고 안 믿으면 저주인 거지요. ถ้าเชื่อก็เป็นพระพรไปเลย ถ้าไม่เชื่อก็ถูกสาปแช่งไปเลย 그 가나안에서부터 시작되는데요. งั้นเริ่มต้นนะคะจาก 그 세겜 땅의 또 하나의 시작이 뭐냐? คานาอันคือแผ่นดินเชเคม 모래 상수리 나무예요. แล้วในที่นั่นมีอะไรมีต้นโอ๊กนะคะณโมเล 그 모래라는 뜻은 교훈이고 ซึ่งคำว่าโมเลหมายถึงคำสอน 상수리는 나무 중에서 강한 나무예요. ต้นโอ๊กนะคะถ้าเปรียบกับต้นไม้ทั่วไปทั้งหมดก็คือเป็นต้นที่แข็งแกร่งหรือแข็งแรงมาก 한쪽은 축복이고 한쪽은 저주인 그 지역에서 어떻게 살아야 되느냐? ๆนั้นในพื้นที่ที่ฝั่งหนึ่งเป็นพระพรฝั่งหนึ่งเป็นคำสาปแช่งเราจะใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่นั้นยังไง 곧 모래 상수리 나무를 바라보는 거예요. จะต้องมองไปที่ต้นโอ๊กแห่งโมเล 그 모래 상수리 나무가 곧 십자가의 상징인 겁니다. ต้นโอ๊กแห่งโมเลนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่เล็งถึงไม้กางเขน 그래서 우리가 이 땅 살면서 ฉะนั้นเราที่มีชีวิตอยู่ในโลก 승리할 수 있는 방법은 뭐냐? วิธีการอะไรที่จะทำให้เราได้รับชัยชนะ 날마다 그리스도의 십자가가 나의 교훈이 되는 거예요. ก็คือให้คำสอนแห่งไม้กางเขนของพระองค์ของพระคริสต์เนี่ยเป็นทุกๆวันของเราเป็นคำสอนในทุกๆวันของเรา 그 아브라함이 정착했던 그 가나안은요 빈 곳이 아니었어요. ในที่ที่อับราฮัมนะคะมาตั้งถิ่นฐานอยู่นั้นที่นั่นไม่ใช่ที่ที่ว่างเปล่านะคะ 이미 거기에는 미리부터 살고 있었던 원주민들이 ที่ 있었어요. นั่นมีคนที่เป็นคนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ก่อนแล้ว 그들의 텃세가 심한 거죠. แล้วพวกเขาเนี่ยก็เข้ามานั่นเองเข้ามา พวกเขาเหล่านี้เป็นเหมือนนกเจ้าถิ่นที่มีอยู่แล้ว 그래서 여러분들이 이 사실 속에서 깨달아야 될 것이 뭐냐면 นั้นในความจริงเหล่านี้สิ่งไหนที่เราจะต้องตระหนัก 아브라함이 특별히 우리와 남다른 믿음을 가진 것이 아니에요. คืออับราฮัมไม่ได้พิเศษหรือมีความเชื่อที่พิเศษที่แตกต่างจากเรา 아브라함의 상황과 환경은 어땠느냐? สภาพการหรือสถานการณ์แวดล้อมอับราฮัมในตอนนั้นเป็นยังไง 하나님을 믿지 않으면 안 되는 아주 어려운 환경 속에 있었다는 อ 거예요. ยู่ในสภาพการแวดล้อมที่ยากลำบากมากๆ เป็นสถานการณ์ที่ถ้าไม่เชื่อพระเจ้านี่อยู่ไม่ได้ 다른 말로 하면 하나님을 믿을 수밖에 없는 환경 속에 พู 있었다는 ด 거예요. ใหม่อีกทีหนึ่งก็คือเป็นสถานการณ์แวดล้อมที่ต้องเชื่อในพระเจ้าเท่านั้น 여러분 우리가 우리를 자세히 보면 ถ้าเราดูนะคะแบบละเอียด 하나님을 믿을 수밖에 없는 환경 속에 우리는 있어요. เราเองก็กำลังอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต้องเชื่อพระเจ้าเท่านั้นเหมือนกัน 그때 하나님을 바라보고 하나님을 믿을 수 있는 그것이 은혜인 거예요. แล้วในตอนนั้นที่เราสามารถมองเห็นพระเจ้าเราเชื่อในพระเจ้าได้นั่นแหละคือพระคุณ 왜냐? ทำไม 75세의 아브라함은요 소망이 이미 없었어요. ในตอนนั้นอับราฮัมที่อายุ77ปีไม่มีเหลือความหวังอะไรแล้ว 다른 사람들이 봤을 때 아브라함은 패배자요 실패자요 무능력자예요. ที่คนอื่นเห็นอับราฮัมคือเป็นคนที่ล้มเหลวเป็นคนที่พ่ายแพ้เป็นคนที่ไร้ซึ่งความสามารถ 그 상황에 하나님을 믿지 못하는 그것이 저주예요. แล้วในสภาพการแบบนั้นแล้วไม่เชื่อพระเจ้านั่นแหละคือคำสาปแช่ง 그 상황에 당연히 하나님을 믿을 수 있는 그것이 은혜요 복인 거예요. แต่ในสภาพการแบบนั้นสามารถเชื่อพระเจ้าได้นั่นคือพระพรนั่นคือพระคุณของพระเจ้า 여러분 그런 상황 속에 있었던 아브라함한테 하나님이 갈 바를 알지 못하는 내가 내게 지시한 땅으로 가라고 한 거에 순종한 거예요. งั้นอับราฮัมที่อยู่ในสภาพการแบบนี้พระเจ้ามาบอกว่าไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงให้แก่เจ้าเขาก็เชื่อฟัง 여러분 75세가 된 아브라함 อับราฮัมที่อายุ77ปีแล้ว 전까지는 소망이 없었어요. ก่อนหน้านั้นไม่มีความหวังเลย 근데 그 아브라함이 그때부터 올바른 시작을 했고 새로운 시작을 했을 때 แต่ตอนนั้นที่อับราฮัมได้เริ่มต้นใหม่แล้วเริ่มต้นอย่างถูกต้อง 아브라함의 삶은요. ชีวิตของอับราฮัม
75세 이전과 75세 이후는 완전히 바뀐 삶이었어요. เป็นชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ก่อนที่ 77 ปีกับหลัง 77 ปีไปแล้ว 우리가 잘 알고 있는 모세도 마찬가지지 ห 않습니까? รือแม้แต่โมเสสที่พวกเรารู้จักกันดีเขาก็เป็นเหมือนกัน 80세 이전까지의 모세의 삶은 ชีวิตของโมเสสก่อนที่ในช่วงก่อนที่จะมาอายุ 80 하나님이 원하시는 삶이 아니었어요. ชีวิตเขาไม่ใช่ชีวิตที่พระเจ้าต้องการเลย 근데 그 삶을 토대로 마지막 남은 40년이 진짜 하나님이 원하시는 삶이었어요. แต่หลังจากนั้นอีก 80หลังจาก 80 ปีไปนั่นแหละถึงเป็นการที่เขาได้ดำเนินชีวิตที่พระเจ้าต้องการจริง 모든 것을 다 가진 바울이 ๆ เปาโลที่มีทุกอย่างแล้ว 다메섹에서 예수님을 만나기 이전까지의 삶은 ชีวิตของเขาก่อนที่เขาจะมาพบกับพระเยซูที่ดามัสกัส 하나님이 절대 원하시는 것과 관계가 없는 삶이었어요. เขาเป็นชีวิตที่ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พระเจ้าต้องการเลย 근데 그 삶을 토대로 새로운 시작을 할 때 แต่พอเขาได้เริ่มต้นใหม่ 다메섹 이후의 바울의 삶은 ชีวิตของเปาโลหลังจากดามัสกัสแล้ว 지금의 우리한테까지도 늘 영향을 미치는 그런 삶이 กลาย 됐어요. เป็นชีวิตที่ให้อิทธิพลมาจนถึงเราในทุกวันนี้ 그 시작이 어디냐? แล้วจุดเริ่มต้นนั้นมาจากไหน 내가 하나님을 믿을 수밖에 없는 상황 속으로 들어가는 거예요. มาจากสภาพการที่เราต้องเชื่อพระเจ้าเท่านั้น คือการที่เราเข้าไปอยู่ในความเชื่อนั้น 그게 다른 말로 하면 하나님이 우리에게 주신 준비된 복의 시작이에요. นั่นคือจุดเริ่มต้นของพระพรที่พระเจ้าทรงเตรียมให้กับเรา 그래서 아브라함은 그 사실을 알았기에 แล้วอับราฮัมเขารู้ความจริงนี้ 깨달은 이후로 아브라함의 모든 삶은 단을 쌓는 시작이었어요. หลังจากที่เขาตระหนักแล้วเขากลับใช้ชีวิตของเขาโดยทำการเริ่มต้นสร้างแท่นบูชา 단을 쌓는다는 거 곧 예배를 드리는 거죠. การสร้างแท่นบูชาก็คือการนมัสการ 가는 곳마다 ทุกที่ที่เขาไป 마물의 숲을 밑에서 세겜 땅에서 베델에서 ทั้งที่ใต้ต้นโอ๊กนะโมเลที่เชเคมและที่เบธเอล 그 아브라함의 중심에는요 이제 신앙의 중심을 잡은 거예요. งั้นสำหรับศูนย์กลางใจของอับราฮัมแล้วคือเขายึดจับศูนย์กลางใจแห่งความเชื่อ 여러분 한마디로 얘기하면 아브라함의 시작은 예배로부터 시작된 หรือ 거예요. ถ้าพูดเป็นคำเดียวเลยจุดเริ่มต้นของอับราฮัมคือการเริ่มต้นจากการนมัสการ 여러분 모세가 그 유명한 십계명을 시내산에서 받고 내려왔습니다. โมเสสนะคะได้ไปเอาธรรมบัญญัติ10ประการนะคะลงมาจากภูเขาที่เป็นบทที่โด่งดังมาก 하면 하나님과 대면할 수 없는데 하나님과 대면하고 십계명을 받아서 산에서 내려온 거예요. ๆเป็นบทที่เขาได้เผชิญหน้ากับพระเจ้าทั้งที่เขาไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ แล้วหลังจากที่เขาเผชิญหน้ากับพระเจ้าเขาก็เอาบัญญัติ10ประการนั้นลงมา 가장 먼저 가장 처음 한 것이 뭡니까? แล้วสิ่งแรกเลยที่เขาทำเป็นอันดับแรกเลยคืออะไร 성막을 만든 เขาส 거예요. ร้างเต็นท์พระพา 근데 그 강야길의 성막은 뭘로 만들었느냐? แต่ในสมัยนั้นในถิ่นทุรกันดารนั้นเขาสร้างเต็นท์พระพาโดยอะไร 이름 없고 볼품 없는 조각나무로 만들었어요. โดยพวกแบบเศษเหมือนพวกไม้ที่แบบว่าอยู่ริมทางที่ไม่มีชื่อไม่ได้มีอะไรงดงามเลย 그런가 하면 우리가 알고 있는 솔로몬의 성전은요. เปรียบกับวิหารโซโลมอนที่เรารู้จัก 나무 중에 나무여 최고의 나무라고 하는 백향목으로 지었어요. ใช้ต้นสนสีดาที่เป็นต้นไม้ที่งดงามมากๆเหนือกว่าต้นไม้ทั้งหมด 그게 성막과 성전의 차이예요. นี่คือความต่างกันระหว่างเต็นท์พับพากับวิหารพระวิหาร 근데 진짜 그 사실 속에서 영적인 차이는 뭐냐? แล้วถ้าเรามองลึกลงไปเห็นถึงความจริงทางฝ่ายวิญญาณคืออะไร 볼품 없는 나무로 만들어진 성막은요 예수님의 초림을 의미하는 เต็น 거예요. ท์พับพาที่สร้างจากต้นไม้หรือไม้ที่ไม่ได้ดูงดงามอะไรนั้นเล็งถึงพระคริสต์ที่เสด็จมาครั้งที่หนึ่ง 죄인인 우리를 구원하시기 위해서 เพื่อที่จะมาช่วยคนบาปอย่างเราให้รอด 우리와 같이 어떻게 보면 우리보다 더 볼품 없는 모습으로 우리를 구원하시기 위해서 오신 거예요. เป็นอย่างเราหรือแย่ยิ่งกว่าเราไม่มีรูปที่งดงามแล้วพระองค์มาเพื่อช่วยเราให้รอด 그 사실을 여러분들이 진짜 믿는다면 งั้นถ้าเกิดว่าเราเชื่อในความจริงนี้จริง 재림의 예수님은 가장 강력한 힘을 가지고 이 땅에 오신 거예요. ๆ พระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จมาครั้งที่2พระองค์จะมาพร้อมกับพลังที่แข็งแกร่ง 그것이 곧 마지막 심판이에요. นั่นก็คือการพิพากษาครั้งสุดท้าย 여러분 심판의 의미 중에 가장 중요한 의미가 뭐가 되겠습니까? เราคิดว่าอะไรคือความหมายของการพิพากษาที่สำคัญที่สุด 우리는 태어나서 죽을 때까지 선택인데요. จริงๆตั้งแต่เกิดจนถึงเราตายเนี่ยเราอยู่ในการเลือก 마지막 예수님 재림 때의 심판은 무엇을 의미하는 줄 아십니까? แต่ในครั้งสุดท้ายในวาระสุดท้ายที่พระเยซูคริสต์มาแล้วมาพิพากษานั้นเล็งถึงอะไรรู้ไหม 더 이상의 선택은 없다는 거예요. เล็งถึงว่าไม่มีการเลือกอีกต่อไป 그 심판이 영광의 심판이냐 영벌의 심판이냐 거기에 따라서 นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะถูกพิพากษาเพื่อเข้าสู่พระสิรินิรันดร์หรือโทษนิรันดร์ 천국의 특징
ลักษณะพิเศษของแผ่นดินสวรรค์ 저 개인적인 생각이지만 อันนี้อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของอาจารย์ 더 이상 선택할 이유가 없다. อาจารย์คิดว่าณจุดนั้นคงไม่มีเหตุผลที่จะต้องเลือกอีกแล้ว 지옥의 특징, ลักษณะของนรก 더 이상 선택할 것이 없다. ก็ไม่มีสิ่งไหนที่จะเลือกได้อีกแล้ว 그게 심판입니다. นั่นแหละคือการพิพากษา 그래서요, 우리는요, 이 성막과 성전을 통해서 우리가 깨달아야 되는 것이 뭐냐? อะไรคือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักผ่านทางเต็นท์พระพาและพระวิหาร 예루살렘에 세워진 교회예요. ก็คือคริสตจักรที่ถูกก่อตั้งขึ้นในกรุงเยรูซาเล็ม 그래서 예루살렘의 마지막 성전, วิหารสุดท้ายของเยรูซาเล็ม 그 마지막 성전이 세워지는 그때가 예수님이 재림할 때라는 거예요. ในตอนที่วิหารครั้งสุดท้ายถูกก่อตั้งขึ้นในเยรูซาเล็มในตอนนั้นแหละคือวาระสุดท้ายที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา 지금의 교회 성막이 성전이 교회로 이렇게 발전이 됐다면 우리 지금 교회의 특징이 뭐냐? งั้นถ้าเกิดว่าเต็นท์พระพาพัฒนามาเป็นพระวิหารและวิหารกลายเปลี่ยนมาเป็นคริสตจักรแล้วฉะนั้นในคริสตจักรสิ่งที่สำคัญตอนนี้คืออะไร 교회는요, คริสตจักร 공동체가 됐을 때 힘이 있는 거예요. เมื่ออยู่เป็นคอมมูนิตี้หรือเป็นชุมนุมชนคือร่วมกันในตอนนั้นคริสตจักรจะมีกำลัง 여러분, 이 땅은 아무리 해도 공동체가 될 수 없어요. ในโลกใบนี้ค่ะไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตามไม่มีทางที่จะเป็นชุมชนหรือว่าคอมมูนิตี้ได้ 공동체가 될 수 있는 방법은 오직 그리스도가 머리 되는 경우만 가능한 거예요. ที่สามารถที่จะเป็นชุมชนได้มีเพียงแค่ที่เดียวคือที่ที่มีพระคริสต์เป็นศีรษะ 그래서 세상이 공동체가 안 되는 건 당연한 거예요. งั้นแน่นอนโลกไม่สามารถที่จะเป็นคอมมูนิตี้ได้มันแน่นอนอยู่แล้ว 당연히 공동체가 돼야 되는 교회가 공동체가 안 되니까 교회에 문제가 오는 거예요. แต่ที่คริสตจักรมีปัญหาเพราะอะไรเพราะที่คริสตจักรที่จะต้องเป็นชุมนุมชนหรือเป็นคอมมูนิตี้กลับไม่สามารถเป็นได้ 그 공동체를 우리가 할 수 있는 힘이 없기 때문에 하나님이 우리에게 예배를 주신 거예요. แล้วเนื่องจากเราไม่มีกำลังที่จะทำชุมชนนี้ขึ้นมาได้พระเจ้าถึงให้การนมัสการกับเรา 여러분, 예배가 นั้นการนมัสการทุกท่าน 명사로 하면 예배인데 동사로 하면 섬기는 거예요. ถ้านับเป็นคำนามจะถือว่าเป็นการนมัสการแต่ถ้านับเป็นคำกริยาคือการปฏิบัตินั่นเองป 또 ฏิบัติ 그 หรือรับใช้ 섬긴다는 것은 뭐냐? งั้นการปฏิบัติเนี่ยหมายถึงอะไร 다시 말해서 여러분들이 지금 이 시간 내가 죽는 หมาย 거예요. ถึงว่าตัวเราในเวลานี้ได้ตายไปแล้ว 그래서 새로운 생명으로 거듭나는 แล้ว 거예요. เราก็บังเกิดใหม่พร้อมชีวิตใหม่ 그래서 우리가 뭘 듣는 거냐? 생명의 말씀을 듣는 งั้นเรา 거예요. ฟังอะไรเรากำลังฟังพระชนะแห่งชีวิต 그래서 여러분 우리는 말씀을 들으면 그 증거가 뭘로 나타나야 되느냐? 변화로 나타나야 되는 งั้น 거예요. เมื่อเราฟังพระชนะแล้วอะไรคือหลักฐานที่ยืนยันว่าเราได้ฟังแล้วก็คือชีวิตของเราเกิดการเปลี่ยนแปลง 그래서 예배의 성공이 세상의 성공이요. งั้นเขาถึงบอกว่าสำเร็จในการนมัสการคือสำเร็จในการใช้ชีวิต 말씀을 들어서 믿음이 생기는 것이 곧 능력으로 나타나는 거예요. แล้วถ้าเราฟังพระชนะคำของพระเจ้าแล้วเรามีความเชื่อสิ่งนี้จะปรากฏออกมาเป็นฤทธานุภาพให้กับเรา 결론을 말씀드리면요. บทสรุป 오늘 7절에 보니까 ถ้าเราดูนะคะในข้อ 하나님께서 아브라함에게 이 땅을 주겠다고 했는데 바로 아브라함에게 주시겠다는 것이 아니라 아브라함의 후손에게 7 주시겠다는 พระเจ้า 거예요. ตรัสกับอับรามนะคะว่าพระองค์เนี่ยจะมอบดินแดนนี้ให้กับเชื้อสายนะคะของอับรามไม่ได้มอบให้กับอับราม 너가 아닌 너의 자손에게 주겠다는 거예요. บอกว่าไม่ใช่ให้กับเจ้าแต่จะให้แก่เชื้อสายของเจ้าหรือลูกหลานของเจ้า 여러분 우리가 받는 진짜 복 중에 복이 뭐냐? พระพรที่เราได้รับนะคะพระพรในพระพรที่เราได้รับคืออะไร 나를 통해서 우리 후손이 복을 받는 คือ 거예요. การที่ลูกหลานหรือรุ่นหลังของเราได้รับพรผ่านทางเรา 여러분 내가 아무리 잘 살아도 เราไม่ว่าจะใช้ชีวิตแบบร่ำรวยแค่ไหน 우리 후손이 무너지면 แต่ถ้าลูกหลานของเราพินาศ 우리도 같이 무너지는 นั่นแปลว่าเราก็ 거예요. พินาศไปพร้อมกับพวกเขา 근데 우리가 조금 แต่ 부족하더라도 ถึงแม้ว่าเราจะขัดสนไปบ้างเล็กน้อย 우리의 후손이 잘 되면 ลูกหลานของเราเนี่ยได้ดี 그 앞선 사람들은 그들의 조상이 되는 คน 거예요. ที่อยู่ก่อนพวกเขาค่ะอยู่ก่อนลูกหลานเหล่านั้นจะถูกยกขึ้นมาให้เป็นบรรพบุรุษของพวกเขา 그래서 그 증거가 หลัก 뭡니까? ฐานพยานคืออะไร 그 증거가 아브라함과 이삭과 야곱과 요셉이 실제적으로 가나안에서는 제대로 정착하면서 살지 않았어요. ก็คือเรื่องราวของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบและโยเซฟเขาไม่ได้ตั้งถิ่นฐานนะคะอาศัยอยู่ในแผ่นดินคานาอันในสมัยนั้น 하나님의 말씀처럼 ก็เหมือนกับที่พระชนะคำของพระเจ้าบอกเลย 그 증거가 그들의 후손 곧 이스라엘에게 증거로 나타난 거예요. หลักฐานมันเกิดขึ้นกับลูกหลานของเขาค่ะตามพระคัมภีร์เลยคือเกิดขึ้นกับชนอิสราเอล 그래서 출애굽이 뭡니까? แล้วการอพยพออกจากอียิปต์หมายถึงอะไร 이스라엘이 민족을 이루어서 이제 민족이 시작이 된 หมายถึง 거예요. ว่าอพยพออกมาอิสราเอล
ถูกก่อตั้งให้เป็นชนชาติและเริ่มต้นชนชาติอิสราเอลขึ้นมา 그게 오늘날 현실 속에서도 나타난 ซึ่ง 거예요. ในวันเนี้ยก็ปรากฏความจริงนี้ให้เห็น 그 이스라엘이 1948년 5월 14일 날 예루살렘 땅에서 이스라엘로 나라가 세워진 ในแผ่น 거예요. ดินเยรูซาเล็มนะคะอิสราเอลถูกก่อตั้งขึ้นค่ะเมื่อวันที่ 14 เดือนพฤษภาคมปีคศ 1948 그래서 시편 122편 6절은 말씀하는 거예요. นั้นพระวจนะคำของพระเจ้าถึงบอกในพระธรรมสดุดีบทที่ 122 ข้อที่ 예루살렘의 평안을 위해서 예루살렘의 평안을 구하라. 6 บอกว่าจงอธิษฐานขอสันติภาพให้เยรูซาเล็ม 예루살렘을 사랑하는 자는 형통하리로다. ว่าขอบรรดาผู้ที่รักเธอจงจำเริญ 왜요? ทำไม 하나님의 모든 계획이 เพราะแผนการทั้งหมดของพระเจ้า 시작이 완성이 예루살렘에 있기 때문에 그래요. จุดเริ่มต้นและความสมบูรณ์นั้นอยู่ที่เยรูซาเล็มหมดเลย 저와 여러분들의 역할이 뭐냐? งั้นหน้าที่ของพวกเราคืออะไร 영적 예루살렘 역할을 하는 คือเราต้อง 거예요. ทำหน้าที่เป็นดั่งเยรูซาเล็มฝ่ายวิญญาณ 그래서 그 영적 예루살렘 역할을 하는 우리는 어디에서 지금 살고 있느냐? พวกเราที่ต้องใช้ชีวิตทำหน้าที่เป็นเยรูซาเล็มฝ่ายวิญญาณตอนนี้อาศัยอยู่ที่ไหน 그 예루살렘의 주요기구로 시작한 그 아브라함이 어디서 살았느냐? 베델과 아이 사이에 살았어요. อับราฮัมที่เป็นตัวเอกของจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งเยรูซาเล็มนี้เขาอาศัยอยู่ตรงไหนอยู่ระหว่างเบธเอลกับไอ 그 베델과 아이의 의미는 또 뭐냐? แล้วความหมายของเบธเอลกับไอเนี่ยหมายถึงอะไรอีก 베델은 하나님의 집이에요. เบธเอลหมายถึงบ้านของพระเจ้า 아이는 세상의 집을 의미하는 거예요. ไอเนี่ยหมายถึงบ้านของโลก 우리가 세상의 집을 표현할 때 뭐라고 표현하느냐? 세상은 곧 장망성이에요. ซึ่งเวลาเราพูดถึงบ้านของโลกเนี่ยเราบอกถึงว่าเล็งถึงว่าเป็นอะไรเป็นเมืองที่เหมือนปรักหักพังไปแล้ว 베델과 아이 사이 곧 하나님의 집과 세상의 집 그 사이에 있는 거예요. แล้วเขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่กึ่งกลางค่ะระหว่างเบธเอลกับไอก็คือบ้านของพระเจ้ากับบ้านของโลก 오늘날 우리가 지금 여기 이 아브라함과 같은 곳에서 살고 있잖아요. ซึ่งในวันนี้เราก็เหมือนใช้ชีวิตอยู่เหมือนอับราฮัมเลย 세상의 나라에 살지만 เราอาจจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกก็จริง 우리는 하나님 나라를 배경으로 하나님 나라를 바라보면서 사는 แต่ 거예요. ว่าเรามีภูมิหลังเป็นอาณาจักรของพระเจ้าเราใช้ชีวิตโดยมองไปที่อาณาจักรของพระเจ้า 그래서 우리의 삶은요 งั้นชีวิตของเรา 똑같이 이 세상 사람들과 세상 가운데 살지만 เราอาจจะใช้ชีวิตอยู่เหมือนกับคนในโลกเลยอยู่ในโลกเหมือนกัน 하나님이 우리를 구별시키신 แต่พระ 거예요. เจ้านั้นแยกเราออกมาแล้ว 하나님의 나라를 바라보면서 살도록. เพื่ออะไรเพื่อที่ให้เราที่จะสามารถใช้ชีวิตโดยมองไปที่พระเจ้าได้ 그래서 우리의 참 소망은 이 땅에 있는 것이 아니라 하늘나라에 있는 งั้น 겁니다. ความหวังที่แท้จริงของเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้แต่อยู่ที่แผ่นดินสวรรค์ 근데 오늘 마지막 구절은 뭘로 장식을 하느냐? แล้วในพระวจนะข้อสุดท้ายวันนี้ได้พูดถึงอะไร 점점 남방으로 옮겨졌더라 이랬어요. ได้บอกเอาไว้นะคะว่าเขาเนี่ยก็ย้ายไปทางใต้ไปทางใต้ 곧 그 삶이요 세겜에서 베델로 옮겨지는 건데요. หรือพูดง่ายๆก็คือย้ายชีวิตนะคะจากเชเคมสู่เบธเอล 그 의미는 뭐냐? ความหมายในที่นี่หมายถึงอะไร 우리가 이 땅에 하나님 나라를 바라보면서 산다고 하지만 แน่นอนเราบอกว่าเราใช้ชีวิตในโลกโดยที่มองไปที่อาณาจักรของพระเจ้า 실제적으로 우리한테도 어려움이 많잖아요. แต่ในความเป็นจริงค่ะความยากลำบากมากมายก็เกิดขึ้นกับเรา 아브라함이 약속의 땅 가나안 땅에서 사는데 어려움이 많은 거예요. ไปแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาให้กับอับราฮัมแผ่นดินคานาอันแต่ก็มีความยากลำบากมากมาย 왜냐 아까 말씀드린 것처럼 이미 원주민들이 เพราะ 있었어요. อะไรเพราะเหมือนกับที่พูดไปในตอนแรกเลยที่ว่ามีคนที่เป็นคนถิ่นที่อยู่เดิมอยู่ที่นั่นด้วย 그들이 새로운 사람을 멀리하고 새로운 사람을 힘들게 하는 คน 거예요. เหล่านี้ค่ะเมื่อคนแปลกหน้าคนใหม่เข้ามาเขาจะทำให้เกิดความยากลำบากเขาไม่อยากที่จะอยู่ใกล้กับคนเหล่านี้ 그래서 베델은 세겜 쪽에서 보면 남쪽이에요. 계속 남쪽으로 옮겨간 거예요. งั้นถ้าเราดูนะคะจากเชเคมเนี่ยอยู่ทางใต้แล้วไปสู่เบธเอลก็คือยิ่งไปทางใต้เรื่อย 결국은 어디까지 갔느냐? ๆแล้วท้ายที่สุดจะไปจนถึงไหนรู้ไหม 애국까지 간 จะไปจน 거예요. ถึงอียิปต์เลย 그래서 이걸 통해서 우리에게 가르치고자 하는 교훈은 แล้ว 뭐냐? อะไรคือคำสอนที่พระเจ้าต้องการจะสอนเราผ่านทางเรื่องนี้ 우리가 언약 안에 있지만 เราอยู่ในพระสัญญาก็จริง 이 땅에서의 삶은 어려울 수 있어요. แต่ชีวิตในโลกใบนี้ของเรามันเกิดความยากลำบากขึ้นได้ 그 어려울 때 แต่เมื่อมันยากลำบาก 믿음의 자리를 지키려는 ให้ 거예요. เรารักษาที่แห่งความเชื่อของเราไว้ 그러니까 우리에게 말씀을 주시고 예배를 주시고 언약을 주시는 เพราะแบบนี้พระเจ้า 거예요. ถึงมอบพระวจนะคำของพระเจ้าให้กับเรามอบการนมัสการให้กับเรามอบพันธสัญญาของพระองค์ให้กับเรา 그래서 사도행전 1장 4절이 말씀이 무슨 งั้น 말씀입니까? พระวจนะในกิจการบทที่ 1 ข้อที่ 4 บอกเราว่าอะไร 예루살렘을 떠나지 말고 บอกว่าอย่าออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม 내게 들은 바 하나님의 약속을 기다리라. แต่ให้รอคอยรับพระสัญญาของพระบิดา
이미 아브라함 시대 때나 예수님의 마지막 승천하시기 전에 하신 말씀이나 같은 말씀인 ซึ่งพระอง 거예요. ค์ท่านได้ยินจากเราฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนสมัยที่พระเจ้าทรงตรัสกับอับราฮัมหรือในสมัยนี้ที่พระเจ้าทรงบอก 그 얘기는 지금 우리에게 하시는 ซึ่ง 말씀이에요. มันหมายความว่ายังไงหมายความว่าพระเจ้าทรงบอกกำลังตรัสกับเราเหมือนกัน 이 세상이 세상 임금이 장악하고 그 세상 임금이 힘을 갖고 있는 나라인데 เป็นประเทศนี้ประเทศที่มีกษัตริย์ค่ะที่ปกครอง 우리가 오히려 하나님을 믿는다는 이유 때문에 그리스도 때문에 복음 때문에 더 힘들 수 있다니까요. ยิ่งอยู่ในประเทศแบบนี้แล้วเราไปบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าเชื่อพระเยซูเราอาจจะยิ่งยากลำบากมากกว่าเดิมก็ได้ 여러분이 진짜 그리스도를 믿고 진짜 복음을 믿었다면 체험하셨을 거요. ถ้าเรามีประสบการณ์การที่เราเชื่อพระคริสต์จริงๆเชื่อข่าวประเสริฐจริง 오히려 그리스도 때문에 복음 때문에 내가 더 힘들어했던 그 경험이 ๆ 있잖아요. เราอาจจะมีประสบการณ์มาแล้วว่ายิ่งเราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้ายิ่งเราหลอกว่าเชื่อพระคริสต์เรายิ่งมีความยากลำบาก 성경은มิริ 말씀하신 ซึ่งพระ 거예요. คัมภีร์ก็บอกเราแบบล่วงหน้าแล้ว 그래서 ฉะนั้น 그 믿음을 지키려는 เรา 거예요. ถึงต้องรักษาความเชื่อของเราไว้ 그 믿음을 지킨다는 게 แล้ว 뭡니까? การรักษาความเชื่อหมายความว่ายังไง 약속을 지키려는 หมายความ 거예요. ว่ารักษาคำสัญญา 가나안 땅을 내게 주겠다는 거예요. ที่พระเจ้าบอกว่าเราจะมอบแผ่นดินคานาอันเนี่ยให้กับเจ้า 땅 끝까지 증인이 되리라는 แล้ว 거예요. บอกว่าจงเป็นพยานไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก 또 우리에게 지금 이 시대 우리에게 주신 건 뭡니까? และอะไรคือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราในยุคนี้ 우리가 전부 동의를 했잖아요. 똑같은 생각을 พว 했잖아요. กเราเห็นด้วยเห็นตามหมดแล้วถูกไหมคะเห็นร่วมกัน 77개 지방을 ว่าใน 77 จังหวัด 주변 4개국을 4 ประเทศเพื่อนบ้าน 그게 지리적으로나 물리적으로 보니까 태국이 할 수 있는 내용이에요. มันเป็นเนื้อหาที่สามารถทำขึ้นได้ในประเทศไทย 여기는 분명히 태국의 중심지잖아요. เพราะว่าที่กรุงเทพเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางใจของประเทศไทย 그럼 여기서부터 77개 지방을 같이 함께 เรา 해야지요. อยู่ศูนย์กลางแล้วเราก็ต้องทำร่วมกับ 77 จังหวัดด้วย 이 태국이라는 나라가 주변 국가들에 비하면 능력이 있고 힘이 있잖아요. เพราะอะไรเพราะในความเป็นจริงประเทศไทยก็มีกำลังพอส่งอิทธิพลมากพอให้กับ4ประเทศเพื่อนบ้าน 그럼 그들을 살려야지요. งั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องกอบกู้พวกเขาสิ 그게 하나님이 원하시는 แล้ว 거겠죠. เรื่องเนี้ยก็ต้องเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการ 그래서 우리는 그것을 약속으로 믿음으로 붙잡은 แล้วให้ 거지요. เราเชื่อโดยสิ่งเนี้ยโดยความเชื่อเป็นคำสัญญาของพระเจ้า 그럼 우리는 어떻게 해야 됩니까? แล้วเราต้องทำยังไง 약속만 붙잡는 ก็ให้ 거예요. ยึดจับพระสัญญาไว้ก็พอแล้ว 그리고 우리가 할 수 있는 걸 하는 แล้ว 거예요. ก็ทำแค่สิ่งที่เราสามารถทำได้ 77개 지방의 복음은 어떻게 전파가 되는 거죠? ข่าวประเสริฐจะเป่าประกาศไปสู่ 77 จังหวัดได้ยังไง 내가 시작하면 되는 거예요. เริ่มจากเรา 내 옆에 있는 사람이 같이 시작하면 되는 เริ่ม 거예요. จากคนข้างๆของเรา 그게 77개 지방을 นั่นแหละ 우리가 복음화하는 คือ 거예요. การที่เราเป่าประกาศข่าวประเสริฐให้กับ 77 จังหวัด 그럼 4개국은요? 4개국만 하고 말아요? แล้ว 4 ประเทศเพื่อนบ้านนี่หมายถึงว่าแค่ 4 ประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่า 4개국은 우리가 받은 약속이에요. 4 ประเทศเพื่อนบ้านนี่เป็นคำสัญญาที่เราได้รับมา 또 다른 나라가 있다면 우리가 해야지요. แล้วถ้าสมมติว่ามีประเทศอื่นอีกเราก็ต้องทำด้วย 아브라함이 약속만 붙잡았는데 하나님이 하신 것처럼 เหมือนกับที่อับราฮัมแค่ยึดพันธสัญญาเองแล้วพระเจ้าเป็นผู้ที่กระทำ 우리도 약속만 붙잡았는데 하나님이 하시는 것을 봐야지요. เราเองก็เหมือนกันเราก็ต้องมองเห็นเมื่อเรายึดพันธสัญญาของพระเจ้าแล้วพระเจ้ากระทำยังไงเราต้องเห็น 거기에 새로운 시작을 하자는 แล้ว 겁니다. ในจุดนี้แหละให้เราทำการเริ่มต้นใหม่กัน 아브라함을 통해서 하나님이 하신 것처럼 เหมือนกับที่พระเจ้าทรงทำทรงตรัสผ่านทางอับราฮัม 하나님은 아브라함만을 위해서 아브라함한테만 하신 게 아니라는 พระเจ้า 거죠. ไม่ได้ทำเพื่ออับราฮัมหรือจะทำผ่านทางอับราฮัมเท่านั้น 이 사실을 우리 주의전도사가 믿으면 주의전도사를 통해서 하나님은 하시겠다는 거야. ถ้าเรื่องนี้จุ้ยเชื่อพระเจ้าก็จะทำผ่านทางจุ้ยเช่นกัน 아무 능력 없어 보이는 모니 이 사실을 진짜 언약으로 붙잡고 믿으면 แม้แต่หม่อนที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้ดูมีกำลังอะไร แต่ถ้าหม่อนยึดความจริงนี้และเชื่อจริง 하나님은 하시겠다는 ๆ พ 거예요. ระเจ้าก็จะทำอาเมน 그래서 하나님이 아브라함을 선택한 이유가 뭐냐? นั่นเหตุผลที่พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมเพราะอะไร 아브라함은 믿을 수밖에 없는 환경 가운데 있었어요. เพราะอับราฮัมอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต้องเชื่อพระเจ้าเท่านั้น 믿지 않으면 절대 다른 길이 없었어요. เพราะถ้าเขาไม่เชื่อพระเจ้าเขาไม่มีทางอื่น 그런 아브라함을 택해서 แล้วอับราฮัมที่เป็นแบบนั้นพระเจ้าเลือกเขา 하나님께로 나오는 믿음을 보여주신 거예요. แล้วพระเจ้าก็สำแดงให้เขาเห็นถึงความเชื่อของเขาที่เขาออกมา 그런 아브라함한테 하신 그 하나님의 일을 우리한테도 하시겠다는 사실을 우리가 믿고 새롭게 시작하는 겁니다. นั้นงานที่พระเจ้าทำผ่านทางอับราฮัมก็ให้เราที่จะเชื่อเหมือนกันค่ะแล้วก็ยึดจับไว้ 여호와께서 아브라함에게 이르시되 이 말씀이 곧 아브라함에게 말씀하신 것이 아니라
각자 우리에게 또 우리 교회에게 말씀하셨다는 사실을 믿고 이 사실을 가지고 승리하시는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. ก็ขอให้เราเริ่มต้นใหม่นะคะเหมือนกับพระวจนะของเราที่พระเจ้าตรัสแก่อับรามก็ขอให้เราที่จะเป็นคนนั้นที่จะยึดจับเชื่อนะคะแล้วก็ตามพระวจนะคำของพระเจ้าแบบนี้เช่นเดียวกันไม่ใช่แค่เราส่วนตัวแต่คริสตจักรของเราด้วย 하나님 감사합니다. ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 여호와 하나님께서 아브라함에게 말씀하신 그 말씀이 곧 우리에게 하신 말씀임을 깨닫고 믿게 하여 ที่พระเจ้า 주옵소서. ตรัสแก่อับราฮัมนั้นจะเป็นพระวจนะที่เราตระหนักและเชื่อเหมือนกับที่พระองค์ทรงตรัสให้แก่อับราฮัม 예수 그리스도 이름으로 ขออธิษฐานทั้งหมด 기도드립니다. นี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์อา 네. เมน